เปิดเรื่องราวของพระอรหันต์ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้อธิบายเนื้อความโดยย่อให้พิสดารและโดดเด่นทางโภคทรัพย์และลาภสักการะท่านมีความรูปกายงดงามจนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเคารพสรรเสริญเทียมเทียบพระพุทธเจ้าทำให้ท่านลำบากใจจนต้องอธิษฐานจิตทำให้รูปร่างแปลเปลี่ยนไปเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในพระมหากัจจายนะหรือพระสังฆจายค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชาแนลเทปเทพด้วยนะคะสมัยพุทธกาลครั้งนั้นพระพุทธเจ้าถือกำเนิดขึ้นแล้วและพระพุทธเจ้าได้เผยแผ่พุทธศาสนาในดินแดนชมพูทวีปณที่แห่งนี้ในวันหนึ่งณกรุงอุจเชนีที่มีพระเจ้าจันทปัตโชตเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองภายในบ้านของพราหมณ์ตระกูลกัจจายนะเด็กชายผู้หนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นติปิติวัชพราหมณ์บิดาผู้เป็นปุโรหิตที่ปรึกษาแห่งพระเจ้าจันทปัตโชตยินดียิ่งนักที่ได้บุตรชายที่มีหน้าตาและผิวพรรณงดงามจึงตั้งชื่อให้ว่ากาญจนมานพหมายถึงบุคคลผู้มีผิวพรรณงดงามดั่งทองคำเหตุที่ทำให้กาญจนมานพมีผิวพรรณวรรณะที่งดงามผ่องใสนั้นเกิดจากการทำบุญด้วยทองคำในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยถวายแผ่นอิฐทองคำมีค่า100,000 กหาปณะทำเป็นฐานของพระสุวรรณเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและตั้งความปรารถนาว่าขอให้บุญกุศลจากการถวายแผ่นอิฐทองคำนี้ขอให้สรีระของข้าพเจ้าจงมีวรรณะเหมือนทองคำทุกภพทุกชาติโดยอานิสงส์นี้กาญจนมานพได้เกิดมามีผิวพรรณวรรณะงดงามยิ่งกว่าคนทั่วไปกาญจนมานพได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีมีหน้าตางดงามและมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นทั่วไปเมื่อเจริญวัยขึ้นก็ได้รับการศึกษาตามอย่างตระกูลพราหมณ์ทั้งหลายด้วยความที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมกาญจนมานพจึงศึกษาจนจบไตรเพศและวิทยาการต่างๆจากหลากหลายสำนักจนหมดสิ้นในการต่อมาบิดาของกาญจนมานพได้ถึงแก่กรรมพระเจ้าจันทปัตโชตจึงให้กาญจนมานพเข้าเฝ้าและแต่งตั้งให้เป็นปุโรหิตแทนผู้เป็นบิดาและได้ชื่อว่ากัจจายนะปุโรหิตเมื่อพระเจ้าจันทปัตโชตได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับอยู่ไม่ห่างไกลจากกรุงอุจเชนีก็ดีพระทัยยิ่งนักอยากที่จะเชิญเสด็จพระพุทธองค์มาโปรดที่เมืองอุจเชนีจึงได้รับสั่งให้กัจจายนะปุโรหิตไปกราบทูลอาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จมายังกรุงอุจเชนีกัจจายนะปุโรหิตยินดียิ่งนักจึงรับหน้าที่นั้นและถือโอกาสขอพระบรมราชานุญาตจากพระเจ้าจันทปัตโชตเพื่อลาอุปสมบทไปในคราวเดียวกันเมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้วกัจจายนะปุโรหิตก็เดินทางกลับบ้านแจ้งให้มารดาทราบแล้วออกเดินทางไปพร้อมบริวารอีก7 คนเมื่อเดินทางไปถึงและได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังพระธรรมเทศนาหลังฟังจบกัจจายนะปุโรหิตและบริวารก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมกันจึงทูลขออุปสมบทต่อพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าก็ทรงอุปสมบทให้โดยวิธีการเอหิภิกขุอุปสัมปทาโดยการตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดในทันใดนั้นผมและหนวดของพระอรหันต์ทั้ง7 องค์ก็หายไปบาทและจีวรก็บังเกิดขึ้นด้วยฤทธิ์เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอิริยาบถเหมือนพระเถระตั้ง100 พรรษากัจจายนะปุโรหิตจึงได้นามว่าพระมหากัจจายนะเถระนับแต่นั้นเป็นต้นมาพระมหากัจจายนะหลังอุปสมบทและบรรลุอรหันต์แล้วได้ระลึกหน้าที่แห่งตนจึงกราบทูลอาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปโปรดกรุงอุเชนีตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าจันทปัตโชตพระพุทธเจ้าทรงรับสั่งว่าภิกษุท่านจงไปเองเถิดไปแล้วพระเจ้าจันทปัตโชตจักเริ่มใส่ท่านพระมหากัจจายนะเถระจึงถวายบังคมลาพระพุทธเจ้าแล้วกลับไปยังอุเชนีพร้อมกับภิกษุทั้ง7 รูปที่มาพร้อมกันระหว่างกลับกรุงอุเชนีพระมหากัจจายนะและภิกษุอีก7 รูปต้องเดินทางผ่านเมืองนาลินิคมณเมืองนาลินิคมแห่งนี้ได้มีธิดาเศรษฐีตกยากคนหนึ่งเดิมนั้นนางเกิดในตระกูลเศรษฐีเก่าแก่แต่บิดามารดาเกิดสิ้นชีพไปเสียก่อนกระทันหันทำให้ยากจนเข็ญใจธิดาเศรษฐีตกยากคนนี้มีหน้าตางดงามและมีลักษณะพิเศษคือผมยาวดกดำเงางามยิ่งนักด้วยความที่นางมีผมงามเป็นที่น่าประทับใจแก่ผู้พบเห็นทำให้มีธิดาเศรษฐีผู้มั่งคั่งอีกตระกูลหนึ่ง
พยายามขอซื้อเส้นผมของธิดาเศรษฐีตกยากมาตลอดเนื่องจากศีรษะของนางแทบจะไม่มีผมเลยทำให้ต้องใช้ผ้าคลุมตลอดเวลาธิดาเศรษฐีผู้มั่งคั่งเสนอเงินถึง 1,000 กหาปณะแต่ธิดาเศรษฐีตกยากก็ไม่ยินยอมที่จะขายให้ในวันนั้นเองพระมหากัจจายนะและภิกษุอีก7รูปได้เดินทางมาถึงเมืองนาลินิคมและได้เดินบิณฑบาตแต่ก็ยังไม่ได้รับอาหารจากผู้ใดเลยจนกระทั่งช่วงสายธิดาเศรษฐีตกยากพร้อมด้วยสาวใช้ได้เดินผ่านมาเห็นพระมหากัจจายนะก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอยากที่จะถวายภัตตาหารแต่ด้วยความยากจนทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ก็หมดสิ้นแทบไม่มีเหลือจึงตัดสินใจให้สาวใช้นิมนต์พระมหาเถระทั้งหลายไปยังเรือนของตนเชิญให้นั่งในที่เหมาะสมแล้วจึงเข้าไปในห้องตัดผมของตนให้สาวใช้นำไปขายให้ธิดาเศรษฐีผู้มั่งคั่งทันทีเพื่อที่จะได้นำเงินไปซื้ออาหารมาถวายเหล่าพระภิกษุเมื่อสาวใช้ได้นำผมไปขายให้เศรษฐีผู้มั่งคั่งกลับถูกเย้ยหยันและกดราคาผมลงเหลือเพียง8 กหาปณะเท่านั้นเนื่องจากนางเจ็บแค้นที่พยายามขอซื้อผมมานานแต่ธิดาเศรษฐีตกยากกลับไม่ยอมขายครั้งนี้นางจึงถือโอกาสกดราคาตามที่นางต้องการสาวใช้จึงนำเงินที่ได้ไปมอบให้แก่ธิดาเศรษฐีตกยากเมื่อธิดาเศรษฐีตกยากได้เงิน8 กหาปณะนั้นก็นำไปซื้ออาหารมาถวายได้พอดีกับจำนวนพระภิกษุและให้สาวใช้จัดถวายภัตตาหารฝ่ายพระมหากัจจายนะเมื่อรับถวายภัตตาหารนั้นแล้วก็ระลึกได้ด้วยฌานถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเห็นว่าธิดาเศรษฐีตกยากเป็นผู้มีจิตใจงดงามยิ่งนักจึงให้สาวใช้ไปเรียกนางออกมาพบธิดาเศรษฐีตกยากจึงออกมานมัสการพระมหากัจจายนะด้วยความเคารพศรัทธาด้วยทานอันบริสุทธิ์จากจิตใจที่ดีงามทำให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นคือผมของธิดาเศรษฐีตกยากกลับยาวขึ้นและดกดำดังเดิมหลังจากฉันภัตตาหารที่บ้านของนางเสร็จเรียบร้อยพระเถระทั้งหลายก็เหาะขึ้นไปต่อหน้าธิดาเศรษฐีตกยากและสาวใช้เพื่อเดินทางต่อไปยังกรุงอุเชนีพระมหากัจจายนะเถระและภิกษุบริวารได้มาถึงอุทยานหลวงกรุงอุเชนีผู้ดูแลอุทยานจึงรีบไปแจ้งแก่พระเจ้าจันทปัตโชตพระคุณเจ้ากัจจายนะปุโรหิตของเราบวชแล้วและกลับมายังอุทยานแล้วพระเจ้าจันทปัตโชตจึงได้รีบเสด็จออกมาพบและตรัสถามพระมหากัจจายนะว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาด้วยหรือไม่พระมหากัจจายนะตอบว่าองค์พระพุทธเจ้าให้ท่านมาแทนพระเจ้าจันทปัตโชตจึงให้ขุนนางจัดแจงที่อยู่อันเหมาะสมแก่พระมหากัจจายนะและภิกษุบริวารและนิมนต์ไปยังที่พักหลังจากนั้นพระเจ้าจันทปัตโชตได้บำเพ็ญบุญถวายภัตตาหารแก่พระเถระทั้งหลายอย่างสม่ำเสมอจากที่อุปนิสัยเดิมเป็นกษัตริย์ที่ดุร้ายสั่งประหารคนได้ง่ายในทันทีก็แปรเปลี่ยนไปทรงนับถือและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรื่อยมาพระมหากัจจายนะก็ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาแสดงธรรมแก่ชาวกรุงอุเชนีประชาชนทั้งหลายได้ฟังธรรมเกิดความเลื่อมใสพากันออกบวชและประกาศตนนับถือพุทธศาสนากันเป็นอันมากเวลาผ่านไปหลังจากเผยแพร่ธรรมสักระยะหนึ่งพระมหากัจจายนะก็ได้กลับเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในวันหนึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมพัทเทกรัตตะสูตรแต่โดยย่อแล้วเสด็จเข้าสู่พระวิหารที่ประทับแต่ภิกษุทั้งหลายยังมีข้อสงสัยจึงยังไม่มีโอกาสได้ทูลถามเนื้อความที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้จึงได้พากันไปหาพระมหากัจจายนะเพื่ออาราธนาให้ท่านอธิบายขยายความให้ฟังพระมหากัจจายนะก็ได้อธิบายขยายความย่อให้ฟังอย่างพิสดารและกล่าวแนะนำว่าข้าพเจ้าเข้าใจความหมายแห่งพระสูตรนี้ตามที่อธิบายมานี้ถ้าท่านทั้งหลายมีความต้องการจะทราบให้แน่ชัดก็จงไปกราบทูลถามพระบรมศาสดาเมื่อพระองค์ทรงอธิบายว่าอย่างไรก็จงจำไว้อย่างนั้นเถิดเมื่อได้โอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลเนื้อความที่พระมหากัจจายนะขยายความไว้ให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าตรัสว่าเนื้อความนั้นถูกต้องตามที่พระมหากัจจายนะอธิบายไว้และสรรเสริญว่าพระมหากัจจายนะเป็นผู้มีปัญญาล้ำเลิศยิ่งนักมักจะช่วยอธิบายขยายธรรมของพระพุทธองค์ให้กับภิกษุและประชาชนทั้งหลายให้เข้าใจโดยง่ายอยู่เสมอพระมหากัจจายนะจึงได้ชื่อว่าเป็นเอตทัคคะในทางผู้อธิบายความย่อให้พิสดารนับแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะขณะที่พระมหากัจจายนะที่กำลังนั่งพิจารณาธรรมอยู่ณป่ากุณฑาวันพราหมณ์กันทรายนะได้เดินทางเข้ามาในป่านั้นและได้พบท่านจึงเดินเข้าไปหา
แต่พระมหากัจจายนะนิ่งเฉยอยู่พราหมณ์กันทรายณะจึงกล่าวต่อว่าพระเถระว่าข้าได้ยินมาว่าท่านไม่ลุกขึ้นต้อนรับและเชื้อเชิญเหล่าพราหมณ์เท่าชรา เห็นท่าจะเป็นจริงแน่ ท่านทำเช่นนี้ไม่เหมาะสม พระมหากัจจายนะได้กล่าวตอบพราหมณ์นั้นไปว่าดูกรพราหมณ์ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กยังเป็นหนุ่มมีผมดำสนิทประกอบด้วยความเป็นหนุ่มอันเจริญยังตั้งอยู่ในปฐมวัยแต่เขาไม่บริโภคกามไม่อยู่ในท่ามกลางกามไม่ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผาไม่ถูกกามวิตกเคี้ยวกินไม่ขวนขวายเพื่อแสวงหากามเขาก็ย่อมถึงการนับว่าเป็นบัณฑิตเป็นเถระแน่แท้ทีเดียวแลเมื่อพระมหากัจจายนะกล่าวจบพราหมณ์กันทรายณะเกิดความรู้สึกละอายใจอย่างมากที่คิดกล่าวโทษแก่พระมหากัจจายนะจึงรีบคุกเข่าและก้มลงกราบขอขมาโดยทันทีในครั้งที่พระมหากัจจายนะได้พำนักอยู่ที่เขาปวัตตะในแคว้นอวันตีอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่าโสนะมีความประสงค์ที่จะขอบวชแต่ไม่สามารถทำได้เพียงบรรพชาเป็นสามเณรก่อนต้องรอถึง3 ปีจึงได้อุปสมบทเนื่องจากแคว้นอวันตีนั้นมีภิกษุสงฆ์น้อยมากทำให้ต้องรอให้มีคณะสงฆ์10 รูปขึ้นไปจึงจะทำการบวชได้ตามข้อกำหนดเมื่อพระโสนะได้อุปสมบทแล้วจึงไปขออนุญาตลาพระมหากัจจายนะผู้เป็นอุปชาเพื่อไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระมหากัจจายนะก็อนุญาตรวมทั้งฝากถวายบังคมพระพุทธองค์และขอให้พระโสนะทูลขอผ่อนปรนแก้ไขพระพุทธบัญญัติซึ่งขัดต่อแคว้นอวันตีแล้วพระโสนะก็ออกเดินทางเมื่อถึงวัดเชตวันที่พระพุทธองค์ประทับอยู่พระพุทธเจ้ารับการเข้าเฝ้าจากพระโสนะและรับสั่งให้พระโสนะกล่าวธรรมะถวายจากนั้นพระโสนะจึงทูลขอผ่อนปรนแก้ไขพระพุทธบัญญัติซึ่งขัดต่อแคว้นอวันตีตามที่พระมหากัจจายนะฝากข้อความมา5 ข้อคือ 1. ในแคว้นอวันตีมีภิกษุน้อยหาภิกษุได้ยากขอทรงอนุญาตทำการอุปสมบทด้วยคณะสงฆ์ที่น้อยกว่า10 รูปตามบัญญัติเดิมซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้ทำการอุปสมบทด้วยคณะสงฆ์เพียง5 รูปได้ 2. พื้นดินในแคว้นอวันตีเป็นพื้นขรุขระไม่เรียบขอได้ทรงโปรดอนุญาตให้ภิกษุสวมรองเท้าหลายชั้นได้ในระหว่างการเดินทางในข้อนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตตามที่ขอ 3. ในพุทธบัญญัติเดิมระบุว่าภิกษุใดยังไม่ถึงครึ่งเดือนอาบน้ำต้องอาบัติปาจิตตีเป็นการลำบากสำหรับภิกษุผู้อยู่แถบชนบทหรือชายแดนจึงขอประทานอนุญาตให้อาบน้ำได้ทุกวันพระพุทธองค์จึงทรงอนุญาต 4. แคว้นอวันตีนิยมใช้เครื่องลาดทำด้วยหนังเช่นหนังแกะหนังแพะหนังกวางขอทรงอนุญาตให้ภิกษุได้ใช้เครื่องหนังลาดเป็นอัสนะได้พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตตามที่ขอ 5. ขอได้โปรดทรงอนุญาตให้ภิกษุนั้นรับจีวรที่มีผู้ฝากภิกษุอื่นมาถวายได้แม้เกินระยะเวลา10 วันที่กำหนดเพราะมีระยะทางไกลพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตในข้อนี้ค่ะดังที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะคะว่าพระมหากัจจายนะเป็นผู้ที่มีรูปร่างและผิวพรรณงดงามเป็นที่ประทับใจแก่ผู้พบเห็นทำให้เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่น่าอัศจรรย์ขึ้นค่ะเมื่อครั้งที่พระมหากัจจายนะเถระได้เดินทางไปยังโสไรยนครเพื่อบิณฑบาตได้มีขบวนแคร่หามของบุตรชายโสไรยเศรษฐีผ่านมาบุตรชายของโสไรยเศรษฐีได้เห็นพระมหากัจจายนะผู้มีรัศมีดั่งทองคำและรูปร่างหน้าตางดงามจึงรำพึงในใจว่างามจริงหนอพระเถระผู้นี้ถ้าได้มาเป็นภริยาของเราคงเสริมบารมีเป็นแน่แค่เพียงเหตุแห่งความคิดอกุศลนั้นร่างของบุตรเศรษฐีนั้นกลับกลายจากชายเป็นผู้หญิงไปบุตรของโสไรยเศรษฐีตกใจเป็นอันมากที่เห็นว่าร่างของตนเองเป็นเช่นนั้นทำให้รีบวิ่งหายไปด้วยความอับอายและบุตรของโสไรยเศรษฐีคิดว่าต้องหนีไปอยู่ที่เมืองอื่นน่าจะดีกว่าจึงเดินทางไปยังเมืองตักกศิลาแม้ฝ่ายครอบครัวของโสไรยเศรษฐีจะเที่ยวออกตามหาแต่ก็หาไม่พบจึงพากันสิ้นหวังพอใจคิดว่าบุตรของตนได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อบุตรของโสไรยเศรษฐีได้เดินทางไปถึงเมืองตักกศิลาได้พบบุตรชายของเศรษฐีแห่งเมืองตักกศิลาคนหนึ่งฝ่ายชายหนุ่มนั้นตกหลุมรักนางขึ้นมาทันทีและขอให้นางมาเป็นภรรยาบุตรของโสไรยเศรษฐีก็เลยปล่อยเลยตามเลยแต่งงานอยู่กินเป็นสามีภรรยากับบุตรชายของเศรษฐีแห่งเมืองตักกศิลานั่นเองจนการเวลาต่อมาก็
ก็มีบุตรด้วยกัน2 คน ในวันหนึ่งเพื่อนของบุตรโสรยะเศรษฐีได้เดินทางมายังเมืองตักกศิลาและผ่านบ้านสามีของบุตรโสรยะเศรษฐีเมื่อบุตรของโสรยะเศรษฐีเห็นเพื่อนของตนเดินผ่านไปก็จำได้รีบส่งข่าวสายให้ไปพาเพื่อนของตนมาหาที่บ้านเมื่อได้พบกันเพื่อนชายคนนั้นก็สงสัยยิ่งนักจึงถามไปว่านางผู้นี้รู้จักเราด้วยหรือบุตรของโสรยะเศรษฐีจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเพื่อนของนางจึงแนะนำว่านางควรไปขอขมาพระมหากัจจยนะเสียขอให้ท่านยกโทษให้บุตรของโสรยะเศรษฐีจึงชักชวนสามีเดินทางไปพบพระมหากัจจยนะทันทีเมื่อได้พบก็ทำการเล่าเรื่องและขอให้พระเถระอภัยให้เมื่อพระมหากัจจยนะเอ่ยวาจายกโทษให้บุตรของโสรยะเศรษฐีก็กลับเป็นเพศชายดังเดิมฝ่ายสามีหลังจากทราบเรื่องก็ไม่ได้คิดรังเกียจบุตรของโสรยะเศรษฐีซ้ำยังชวนให้อยู่กับเขาและลูกด้วยกันต่อแต่ด้วยความละอายใจที่ตนต้องกลับกลายเป็นบุรุษและสตรีในร่างเดียวกันจึงไม่ปรารถนาที่จะครองเรือนต่อจึงขอออกบวชกับพระมหากัจจยนะเถระและได้นามว่าพระโสรยะเถระและต่อมาพระโสรยะเถระได้หลีกหนีคำถามเรื่องชายกลับเป็นหญิงหญิงกลับเป็นชายจากผู้คนที่ได้พบหน้าท่านแล้วพากันถามไถ่เสมอไปปฏิบัติคนเดียวแบบตั้งมั่นจนบรรลุอรหันต์ในที่สุดค่ะและเหตุที่เกิดจากความงามของพระมหากัจจยนะที่ทำให้ท่านลำบากใจอยู่เรื่อยๆคือเมื่อท่านไปบิณฑบาตหรือแสดงธรรมที่ใดเหล่าเทพเทวดาและมนุษย์ล้วนสรรเสริญในความงามของท่านว่ามีความงดงามไม่ต่างไปจากพระพุทธองค์เสมอเมื่อพระมหากัจจยนะได้รับฟังคำสรรเสริญที่เทียบเทียมพระพุทธเจ้านั้นก็ละอายใจยิ่งนักจึงได้ใช้ฤทธิ์อภิญญาแปลงร่างให้รูปกายของท่านแปลเปลี่ยนไปมีรูปร่างลักษณะย่นย่ออวบอ้วนไม่ได้คงความงดงามไว้เช่นเดิมค่ะนอกจากท่านจะเป็นเอตทัคคะในทางผู้อธิบายความย่อให้พิสดารแล้วพระมหากัจจยนะยังเป็นพุทธสาวกที่มีโภคทรัพย์และลาภสักการะมากมายอีกด้วยค่ะจากเหตุการณ์ในครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามเหล่าสงฆ์ว่าจะใช้เส้นทางใดในการเดินทางระหว่างเส้นทางลัดไปถึงได้เร็วแต่เป็นทางธุรกันดารหรือเส้นทางอ้อมแต่มีบ้านเรือนผู้คนที่เหล่าสงฆ์สามารถบิณฑบาตได้สะดวกกว่าเหล่าสงฆ์สาวกก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปหาข้อสรุปไม่ได้พระพุทธองค์จึงทรงพิจารณาแล้วว่าถ้ามีพระศรีวลีที่เป็นผู้สั่งสมบุญในเรื่องลาภสักการะร่วมเดินทางไปด้วยจะไม่มีความขาดแคลนในเรื่องอาหารและที่พักระหว่างเดินทางโดยใช้เส้นทางลัดจึงถามหาพระศรีวลีว่าอยู่ณที่นั้นหรือไม่พระสงฆ์สาวกตอบว่าครั้งนี้พระศรีวลีไม่ได้ร่วมเดินทางด้วยพระพุทธองค์จึงทรงตรัสถามต่อว่าแล้วพระมหากัจจยนะเดินทางด้วยหรือไม่ก็ได้คำตอบว่าพระมหากัจจยนะเดินทางมาด้วยพระพุทธองค์จึงตัดสินพระทัยให้ใช้ทางลัดที่มีทางธุรกันดารแล้วก็เสด็จเข้าที่ประทับเหล่าสาวกก็แยกย้ายไปจำวัดพระมหากัจจยนะได้มีข้อสงสัยในใจว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงเลือกเส้นทางลัดที่มีท่านไปด้วยจึงตั้งจิตอธิษฐานยกมือปิดหน้าและระลึกถึงอดีตชาติก็ได้ทราบว่าอดีตชาติที่ผ่านมาท่านเป็นหนึ่งในหมอรักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยไม่คิดค่ารักษากับผู้ยากไร้ผลบุญนั้นทำให้ท่านมีความสมบูรณ์ในทรัพย์สินและลาภสักการะนั่นเองค่ะในวันต่อมาเมื่อพระพุทธองค์นำคณะสงฆ์ออกเดินทางโดยใช้ทางลัดที่เป็นทางธุรกันดารระหว่างทางมีมนุษย์และเทวดาทั้งหลายมาใส่บาตรถวายทำให้พระพุทธเจ้าและสงฆ์สาวกไม่ขาดแคลนในเรื่องภัตตาหารระหว่างการเดินทางเลยค่ะจึงถือได้ว่าพระมหากัจจยนะมีความโดดเด่นทางโภคทรัพย์และลาภสักการะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระมหากัจจยนะได้อยู่มาถึงภายหลังการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าในวันหนึ่งพระเจ้ามัทุรราชแห่งแคว้นอวันตีได้เสด็จไปพบพระมหากัจจยนะและตรัสถามว่าพวกพราหมณ์ถือว่าพวกเขาเป็นผู้ประเสริฐที่สุดกว่าวรรณะอื่นจริงหรือไม่พระมหากัจจยนะตอบว่าวรรณะใดเป็นผู้ร่ำรวยวรรณะเดียวกันและวรรณะอื่นย่อมเข้าไปหาวรรณะใดประพฤติอกุศลกรรมเมื่อตายไปย่อมเข้าสู่นรกอบายภูมิได้เหมือนกันส่วนวรรณะใดประพฤติกุศลกรรมเมื่อตายไปย่อมเข้าสู่สวรรค์ได้เหมือนกันวรรณะใดประพฤติตนเช่นโจรก็ย่อมเป็นโจรเช่นกันและวรรณะใดออกบวชตั้งอยู่ในศีลธรรมก็ย่อมได้รับความนับถือและการคุ้มครองเสมอกัน
หลังจากพระมหากัจจายนะแสดงธรรมจบพระเจ้ามัทุรราชก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสประกาศพระองค์เป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา พระมหากัจจายนะได้บำเพ็ญพุทธกิจอันเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาจนถึงการสมควรแก่อายุไขก็ดับขันปรินิพพาน บางคนมีข้อสงสัยนะคะว่าพระมหากัจจายนะหรือพระสังกัจจายของไทยกับพระสังกัจจายของจีนเนี่ยคือองค์เดียวกันไหมตามข้อมูลที่พบก็คือเหตุที่พระมหากัจจายนะมีชื่อว่าพระสังกัจจายเกิดจากในสมัยรัชกาลที่ 1มีการขุดพื้นอุโบสถแห่งหนึ่งฝั่งธนบุรีแล้วพบประติมากรรูปพระมหากัจจายนะกับหอยสังในบริเวณดังกล่าววัดแห่งนั้นจึงได้ชื่อว่าวัดสังกัจจายและเรียกพระที่ขุดพบรวมๆกันเป็นภาษาพูดว่าพระวัดสังกัจจายพูดไปพูดมาเลยกร่อนคำเป็นว่าพระสังกัจจายไปส่วนพระสังกัจจายของจีนตามตำราจีนกล่าวว่าพระสังกัจจายเป็นพระในพุทธศาสนาสายมหายาน1ใน18อรหันต์ของจีนมีนามว่าปู้ใต้หล่อฮั่นเป็นพระที่มีอารมณ์ดีและมีนิสัยดีน่ารักและได้ชื่อว่ามีกระสอบขนมที่เอาไว้แจกให้แก่เด็กๆรูปลักษณ์ที่สังเกตความแตกต่างได้ก็คือพระสังกัจจายไทยหรือพระมหากัจจายนะรูปร่างอ้วนท้วนแตกต่างกันตรงที่ศีรษะมีผมม้วนเป็นก้นหอยคล้ายพระพุทธเจ้าและครองจีวรแบบเทรวาสส่วนของจีนศีรษะล้านและมีใบหน้ายิ้มมากกว่าหรือไม่ก็เป็นรูปหัวเราะครองจีวรแบบจีนและมักจะอยู่ในท่านั่งที่สบายอารมณ์มากกว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับประวัติของพระมหากัจจายนะหรือพระสังกัจจายคลิปนี้ก็ยาวกันหน่อยฟังเพลินๆนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเทปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ